เซตเกียร์เมตาที่ดีที่สุดของมูลกับปะร่าง 9 ดาวแม็กซ์พรสวรรค์ตัน 8 ดาวครบทั้ง 3 ชิ้นจะใช้งานโหดขนาดไหน สวัสดีครับมาพบกับผมไมโครนัทชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังจากผ่านมาระยะเวลากว่าครึ่งเดือนจากการมาของเจ้ามูลกับปะตัวนี้ทุกคนน่าจะเห็นความเก่งกาจของมันไปไม่มากก็น้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแต่เรายังคงเน้นย้ำเงื่อนไขในความเก่งของมันอยู่เสมอๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ผ่านเงื่อนไขเหล่านี้มันอาจจะไม่เก่งกาจในระดับที่คุณเห็นจากรีวิวในหลายๆช่องก็ได้นั่นเองนะครับผมเงื่อนไขนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับข้อที่1เลยครับอยากให้มูกะปะมันเก่งแบกทีมของคุณได้ต้องมีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดนั่นเองครับผมเพราะหากคุณมีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดเมื่อไหร่แล้วนี่นะครับผมมันจะทำให้เรนเจอร์ของเราที่ใส่เข้าไปมีสกิลดาเมจที่รุนแรงมากขึ้นและไม่ใช่เพียงแค่นั้นการตีปกติหรือการตีทางคริเนี่ยก็จะสามารถรวมอัปเกรดธาตุเข้าไปแล้วตีได้รุนแรงมากขึ้นเช่นเดียวกันภายในเดือนนี้เองเนี่ยหลายคนก็น่าจะได้ทดลองทดสอบกันไปมากมายแล้วนะครับและน่าจะได้ทราบกันอยู่ว่ามันมีความแตกต่างระหว่างการใส่อัปเกรดธาตุกับไม่ใส่อัปเกรดธาตุมากน้อยแค่ไหนนะผมแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นได้ด้วยตาอยากจะพิสูจน์อยากจะเห็นผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วครับในการพิสูจน์อัปเกรดธาตุนะครับว่ามันรวมทั้งตีดาเมจสกิลรวมทั้งตีดาเมจปกตินะครับผมที่จะทำให้มันรุนแรงมากขึ้นหลายเท่าตัวนักสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้นมลำดับถัดมาอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ทำให้มูลกับปะของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้นอกจากเกียร์อัปเกรดธาตุที่จะต้องมีแล้วเนี่ยเราจะต้องปั้นมันขึ้นเป็นร่าง9ดาวแม็กเพื่อเพิ่มสเตตัสให้มันสูงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือค่าแฝงใดๆต่างๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับผมและรวมกันถึงการปั้น9ดาวแม็กเนี่ยมันจะทำให้เรนเจอร์ตัวมูลกับปะของเรานะครับปล่อยตัวได้ไวมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัวครับซึ่งจากปกติคูลดาวน์จะสูงสุดอยู่ที่8วินาทีในร่าง9ดาว160พออัพ9ดาวแม็กมันจะลดลงครึ่งหนึ่งเป็น4วินาทีนั่นเองครับผมและถ้าเป็นไปได้ครับยิ่งเราใส่ค่าเกียร์ลดคูลดาวน์ไวๆลงไปอีกเต็มที่เลย2จุดครับผม1จุดใหญ่1จุดเล็กครับมันจะทำให้เรนเจอร์ของเราปล่อยตัวไวได้ถึง2วินั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะและในเดือนนี้ครับพิเศษกว่าเดือนอื่นๆเพราะว่ามันเป็นเดือนที่มันออกมาถูกต้องไหมมีบัฟประจำเดือนช่วยลดแร่ลดคูลดาวน์เพิ่มเติมอีกอย่างละ 30% ครับผมทำให้มูลกับปะตัวนี้ณขณะนี้เนี่ยจะปล่อยตัวไวเร็วสูงสุดถึง 1.3 วิโดยที่แร่ใช้เพียงแค่1ถึง200เท่านั้นเองและเมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่ามูลกับปะมันจะเก่งเมื่อทำอย่างไร2เงื่อนไขนี้สำคัญมากๆนะผมลองมาดูหลีกตำนานหน่อยดีกว่าว่าหลายๆคนเนี่ยเขาผ่านเงื่อนไขกันใช่หรือเปล่าครับผมคนแรกเลยครับขอดูคุณวัดเป็นตัวอย่างหน่อยเลยละกันนะครับผมเจ้ามูลกับปะของเขาครับผมใส่เป็นเกียร์ลดคูลดาวน์2จุดครับผม9ดาวแม็กนะครับแล้วก็มีอัปเกรดท่าครับผมครบ3เงื่อนไขนี้นั่นเองเรียกได้ว่าเป็น3ห่วง2เงื่อนไขละกันเพราะว่าการใส่ลดคูลดาวน์2จุดเนี่ยเป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมในหัวข้อของการปั้นร่าง9ดาวแม็กเพื่อลดคูลดาวน์ในการปล่อยตัวได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมยิ่งลดเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองและนอกจากคุณวัดเองเนี่ยตำนานคนอื่นๆก็น่าจะผ่านเงื่อนไขกันหมดไม่อย่างนั้นแล้วคงไม่ได้แข็งแกร่งในระดับที่อยู่บนท็อปสูงสุดของโลกได้นั่นเองครับผมมาอันดับท็อป8ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณโนริจากญี่ปุ่นนะผมไหนดูซิมูลกับปะโอ้โหเกียร์นี่แทบจะก๊อปกันมาเลยนะครับเป็นดาบราชาจระเข้ลดคูลดาวน์2จุดเหมือนกันปันการามก็เหมือนกันมีอัปเกรดธาตุเหมือนกันเป๊ะๆเลยนั่นเองหรือจะเป็นคนเกาหลีคนนี้จากกิล SL นะผมท็อปอันดับที่6ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเจ้ามูลกับปะเขาก็ผ่านเงื่อนไขเช่นเดียวกันเพราะก๊อปเกียร์กันมาเลยนะครับลดคูลดาวน์2.9ดาวแม็กมีอัปเกรดท่านั่นเองเนาะแถมพรสวรรค์ตันกันแทบจะทุกคนเหมือนกันด้วยรวมกระทั่งถึงท็อป1ตำนานหลายยุคหลายสมัยนมอย่างคุณถั่วงอกของเรานะครับเซตเกียร์ก็เหมือนกันเลยเนาะแถมช่องกลางนี่พิเศษกว่าชาวบ้านด้วยเพราะว่าเป็นเซตเกียร์สำหรับคนที่ได้ท็อป10อันดับวิ่งในสมัยแรกๆนั่นเองของค่าเกียร์ก็จะสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเล็กน้อยนั่นเองนะครับผมและช่อง
อื่นก็เหมือนกันหมดเลยมีลดคูลดาวน์2จุดจากดาบราชาจระเข้มี9ดาวแม็กมีอัปเกรดธาตุนั่นเองนะครับผมพอเห็นแบบนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเกิดคำถามสงสัยขึ้นในใจไม่มากก็น้อยนะครับว่าทำไมต้องเป็น3ชิ้นนี้ถึงเป็นเซตเกียร์เมตาที่ดีที่สุดของเจ้ามูลกับปะจนกระทั่งคนนิยมใช้กันขนาดนี้เองเนาะอันดับแรกก่อนเลยครับผมนั่นคือเรื่องของดาเมจตีทางคริที่เป็นดาเมจหลังเจ้ามูลกับปะเนาะส่วนดาเมจทางสกิลก็ใช่ว่าจะเบานะครับผมเป็นทางรองเท่านั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวร่างที่สุดของเจ้ามูลกับปะไปแล้ว1ครั้งนะครับผม9ดาวแม็กเหมือนกันเพียงแต่พอมันเป็นบวก3เท่านั้นเซตเกียร์ที่ใส่เป็นเซตเกียร์เมตาเองเนาะและเมื่อเราตีบอสนกนะครับผมเราจะเล็งเห็นได้เลยว่าทางคริเปี้ยงเดียวก็บินทางสกิลเปรี้ยงเดียวก็บินเฉกเช่นเดียวกันเนาะหรือแม้กระทั่งเราเอาไว้ตีบอสห้องแลบเนี่ยโอ้โหทางดาเมจสกิลทางคริแป๊บเดียวแตกนะครับผมพวกนี้บอทไม่ใช่เบานะครับผมแล้วก็ไม่ได้อ่อนด้วยนะครับพวกสเตตัสเนี่ยค่อนข้างสูงปรี๊ดเลยนะครับผมแต่ว่ามันสามารถเอาลงได้ภายในพริบตานั่นเองฉะนั้นเรื่องความสงสัยในความแรงของดาเมจตีคริหรือดาเมจสกิลจากเซตเกียร์นี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแข็งแกร่งเกินจะบรรยายเหมือนเดิมอย่างแน่นอนเพราะอย่าลืมนะครับว่าค่าเกียร์อัปเกรดท่าที่เราใส่อยู่นี้มันจะช่วยเสริมดาเมจค่อนข้างรุนแรงมากๆรวมกระทั่งถึงสกิลบัฟของมันด้วยเนาะแม้จะเพิ่มแค่ดาเมจตีปกติทางคริก็ตามแต่เนี่ยแต่เพิ่มเยอะนะครับผมพลังโจมตีอีก3เท่าเพิ่มดาเมจคริติคอลอีก4เท่าค่อนข้างตีหนักมากๆพริบตาเดียวตัวชนไม่ได้ยืนเหลือรอดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมและนอกจากทางคริเนี่ยทางสกิลเราก็พึ่งพาได้ด้วยครับเพราะเราใส่ดาบราชาจระเข้เนาะมีสกิลโจมตีร้อยนอนยังไม่พอเรายังเพิ่มดาเมจ N% เข้าไปอีกถึงเกือบ 1,200 หากใครได้ค่าเกียร์เต็มนั่นเองเนาะจากปกติเนี่ยที่มันตี3,300% ว่าแรงอยู่แล้วนะครับเพิ่มอีก1,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นหลัก 4,500% ได้เลยนั่นเองนะครับผมและยังไม่พอนะครับเรายังมีเสริมด้วยเจาะทักษะอีกครับสำหรับเซตเกียร์นี้ผมโอ้โหต้านสกิลหักล้างหายไปหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันครับผมทำให้เราตีเจาะเข้าได้แรงมากยิ่งขึ้นและบอกได้เลยว่ายืนไม่อยู่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์ตัวอะไรก็ตามลำดับถัดมาในข้อที่2ครับผมเรื่องหลบเรื่องต้านเป็นอย่างไรเอาแน่นอนแล้วครับมีเกียร์ชิ้นนี้อยู่เนี่ยก็ช่องกลางหลบสกิลต้านสกิลมีอย่างน้อยอย่างละ1จุดอย่างแน่นอนเนาะและเสริมด้วยเกียร์ถุงมืออันใหม่ของปีนี้ครับผมนะได้เจาะทักษะเพิ่มยังไม่พอเราได้สกิลเพิ่มเข้าไปอีกครับทำให้เซตัสของเจ้ามูลกับปะณขณะนี้เนี่ยเป็นหลบ80ต้าน100และเราใส่พรสวรรค์ตันเนี่ยมันก็บวกอีก 20% นะครับผมในพรสวรรค์ขั้นที่2ครับส่งผลให้หลบสกิลเนี่ยมันครบ 100% โดยอัตโนมัติตามมาด้วยต้านสกิลก็ครบ 100% ไปด้วยนั่นเองส่วนค่าพลังชีวิตนี้ไม่ต้องสนใจนะครับผมดั้งเดิมมีเท่าไหร่ก็ปล่อยให้มันมีเท่านั้นนั่นแหละครับผมเพราะว่าถึงแม้จะบวกเพิ่มไปอย่าลืมนะครับว่าธรรมชาติของเจ้ามูลกับป่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ยืนถึกยืนทนนะผมหลักๆเลยคือมันมีแฝงหลบในตัวครับผมทำให้มันหลบเก่งครับถ้าหลบเก่งก็รอดหลบไม่เก่งก็ปล่อยมันตายไปเพราะว่าแม้เราจะใส่ต้านสกิลเต็มใส่พลังชีวิตเพิ่มเข้าไปช่วยมันถึกมากขึ้นมันก็ตีเปี้ยงเดียวจอดอยู่ดีครับในยุคสมัยที่มีทั้งบอสมืดมีทั้งมูลกับปะมีทั้งพาวเวอร์มีอีกหลายๆตัวที่เป็นดาเมจไหลพริบในปัจจุบันโอ้โหไม่ได้ยืนแล้วครับผมฉะนั้นแล้วเน้นหลบสกิลเป็นหลักอย่างเดียวเท่านั้นเรื่องอื่นไม่ต้องกังวลใจไปเลยนั่นเองซึ่งมันจะพ่วงกับว่าทำไมผมต้องใส่ค่าเกียร์ปล่อยตัวไวด้วยนั่นเองครับผมคือมันหลบได้ก็แค่บางส่วนถูกต้องไหมบางส่วนมันก็ต้องโดนสกิลดาเมจแล้วตายไปบ้างแหละถูกต้องไหมครับผมฉะนั้นแล้วหากเราปล่อยตัวไวๆมีความสามารถร่างคนความสามารถ9ดาวมันจะช่วยชดเชยในการตายให้นั่นเองครับผมตายก็ตายไปสิเราก็ปล่อยตัวชุดใหม่เราปล่อยตัวอยู่แล้ว 1.3 วิต่อ1ตัวนั่นเองครับผมทำให้การที่มูลกับปะตายไปก็ไม่เป็นผลครับผมเราก็ปล่อยตัวชุดใหม่มาสู้อยู่ดีนั่นเองครับผมและชุดใหม่เนี่ยมันก็มีบางส่วนรอดบางส่วนตายก็วนเป็นวัฏจักรกันไปนั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วการปล่อยตัวไวมันจึงสำคัญมากๆนั่นเองนะครับซึ่งบางคนนี่อาจจะไปเปิดดูลีกเท่านั้นหลายคนและบังเอิญเจอบางคนอย่างเช่นท็อป4คนนี้นะครับ My Family เนาะจะเห็นได้ว่ามูลกับปะเขาไม่ได้ใส่เซตเกมเมตาตามที่ผมอธิบายกันไปก่อนหน้านี้เลยเขาเปลี่ยนเป็นช่องแรกไม้ตีลูกขนไก่ผมเพื่อเพิ่มอัตราการติดคริแล้วก็แรงโจมตีทางคริขึ้นโดยสเตตัสของมันนั่นเองนะครับผมไม่ต้องหวังพึ่งสกิลบัฟใดๆเพิ่มเติมแต่ถ้าสกิลบัฟเพิ่มก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมทำให้สเตตัสณตอนนี้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นอัตราการติดคริ 80% เลยเนาะแล้วก็ดาเมจคริ
700%เลยนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่ามันสามารถตีติดคีได้สูงถึง 80% เลยนะไม่ต้องหวังพึ่งสกิลบัฟแดงทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะและหลายคนเห็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีคำถามต่อนะครับว่าการใส่ไม้ตีลูกขนไก่มันไม่ดีอย่างไรได้ดาเมจเพิ่มก็เป็นเรื่องที่ดีโอกาสติดคีสูงขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึงไม่นิยมใช้เป็นเซตเกียร์เมตาหลักกันนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าผมบอกไปแล้วนะว่าการลดคูลดาวน์ปล่อยตัวไวเนี่ยมันช่วยชดเชยที่มูลกับปะมันยืนไม่ค่อยอยู่เนาะเน้นหลบเก่งอย่างเดียวถูกต้องไหมครับแต่พอเราปล่อยตัวช้าลงพอมูลกับปะส่วนที่ตายไปหายไปเนี่ยเราปล่อยตัวมาชดเชยได้ไม่ทันท่วงทีเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะโดนฝั่งตรงข้ามสวนตายได้ง่ายๆนั่นเองครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็มีมูลกับปะเหมือนกันนะหรือบางทีที่ไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นหากเขากำจัดกองแรกที่เราปล่อยมูลกับปะมาได้แบบเวอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็เริ่มติดคอมโบความสามารถไม่จะเป็นพันหน่วยหรือหยุด5วิก็ตามมันทำให้มูลกับปะยิ่งปล่อยได้ลดน้อยลงไปอีก1ระดับนั่นเองนะครับผมและทางคีก็ถึงจะแรงก็จริงแต่มันได้แค่บางตัวเท่านั้นมันก็ยังไม่เพียงพอครับเพราะว่าปัจจุบันก็อย่าลืมนะครับว่าเขามีหลายๆตัวครับผมเช่นเดนจิเป็นต้นที่มีดื้อด้านครับผมอยากตีก็ตีไปสิมันติดหัวกะโหลกแล้วตีอีกกี่ครั้งติดคีไปมันก็ไม่ตายอยู่ดีนั่นเองครับผมจนกระทั่งเวลามันหมดเท่านั้นนั่นเองครับผมทำให้การใส่เกียร์เจ้ามูลกับปะด้วยไม้ตีลูกขนไก่นั้นอาจจะไม่คุ้มค่าเท่ากับปล่อยตัวไวนั่นเองครับผมแต่ไม่ใช่เรื่องที่แย่แต่อย่างใดเนาะหากจะใช้ค่าเกียร์นี้เนาะเพราะว่าหลายๆทีมเขาก็เลือกใช้อยู่เนาะโดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยมันยังพอใช้งานได้ครับเพราะว่าอย่าลืมเนาะมีบัฟประจำเดือนช่วยลดคูลดาวน์อีก 30% ครับประกอบกับ18% ที่อยู่ในค่าเกียร์นี้ในออปชัน4ให้เราเลือกได้เนี่ยมันก็จะพอลดลงไปเกือบสัก2วิได้อยู่นั่นเองผมก็ยังถือว่าปล่อยตัวเร็วแล้วก็ตีแรงอยู่ด้วยแต่พอหมดเดือนนี้ไปสุดท้ายหลายๆคนก็คงต้องโยกย้ายกลับไปเซตเกียร์เมตาอยู่ดีนั่นเองและหากบางคนนึกภาพไม่ออกครับลองนึกถึงประโยคหนึ่งละกันนะผมที่เขาบอกไว้ว่าเก่งไม่กลัวมาเยอะนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือการที่หากเรนเจอร์เรามันเก่งก็จริงแต่หากเราปล่อยตัวได้น้อยๆไม่เยอะเรนเจอร์ฝั่งเราที่อาจจะก้าวดาวแม็กใส่เกียร์เต็มทุกตัวแม้จะไม่มีมูลกับปัดเนี่ยเราก็สามารถรุมกระทืบมันตายได้และชนะได้อยู่นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหากมันเก่งอยู่เลยดั้งเดิมแบบมูลกับปัดเนี่ยและเราเน้นยิ่งปล่อยตัวไวเข้าไปอีกเน้นจำนวนหมาหมู่เข้าไว้นะครับบอกได้เลยว่าคุณจะเก่งขนาดไหนถ้าคุณไม่มีมูลกับปัดไปเคาน์เตอร์นะเอาชนะยากมากๆและเหนื่อยมากๆครับผมตลอด2สัปดาห์มานี้ผมลองแก้เจ้ามูลกับปัดตรงนี้แก้แทบไม่ได้โอ้ถ้าไม่เอามูลกับปะเข้าชนเหมือนกันนั่นเองนะหากเขาใส่เกียร์ตามเซตเมตานะครับเพราะว่าเกียร์เซตนี้เองเนี่ยลองดูแล้วกันนะครับผมเขาปล่อยตัวไวในระดับที่3วิใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยค่าเกียร์ช่องนี้ไม่ได้ใส่ลดคูลดาวน์ด้วยครับใส่เป็นเพิ่มทางคริหรือติดคริหรือดาเมจคริอะไรก็ตามแต่หรือระยะยืนด้วยนะครับเขาจะได้คูลดาวน์เรนเจอร์อยู่ที่4วินาทีแบบเต็มประตูเลยนั่นเองเนาะแตกต่างกับเซตเกียร์เมตาที่เราใส่กันอยู่ณขณะนี้เลยนะครับเราจะปล่อยตัวไวเร็วถึง 1.3 วิถูกต้องไหมครับผมแปลว่าอะไรในระยะเวลา4วินาทีเนี่ยถ้าเราใส่เกียร์เซตนี้เราจะปล่อยไปได้3ตัวครับเพราะว่าตัวหนึ่ง 1.3 วิ3ตัวเราปล่อยได้ 3.9 วิถูกต้องไหมครับส่วนหากเป็นเซตเกียร์ไม้ขนไก่เมื่อสักครู่นี้ถ้าคูลดาวน์มาเป็น4วิเราใน4วิเนี่ยเราปล่อยไม่ได้แค่ตัวเดียวเองระหว่างมูลกับปะ3ตัวกับมูลกับปะ1ตัวใน4วิเนี่ยทุกคนคิดว่าฝ่ายไหนจะชนะล่ะมันก็ต้องเป็นฝ่ายที่เราปล่อยเยอะถูกต้องไหมครับผมเพราะว่าหมาหมู่ไงแม้1ตัวเนี่ยดาเมจสกิลมันอาจจะเบากว่าเวลาคูณแล้วอาจจะไม่เท่ากับเทสไม้ขนไก่ก็ตามแต่ว่าเรามี3ตัวนะครับผมดาเมจที่เราได้มาเท่าไหร่เราจับคูณ3นะแต่ว่าไม้ขนไก่เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวผมยังไงคูณ3เนี่ยมันก็ต้องดาเมจแรงกว่าคูณ1อยู่แล้วส่งผลให้เซตเกียร์นี้เลยเป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นเซตเกียร์ที่ดีที่สุดของมูลกับปะนั่นเองส่วนเซตเกียร์รองอันอื่นมีอีกไหมก็ต้องตอบว่ามีเหมือนกันนะผมยกตัวอย่างเช่นคุณโทรุนะครับเขาก็ไม่ได้ใส่ตามเซตเกียร์เมตาเนาะเขาอาจจะไม่มีดาบราชาระเข้เพียงพอนะครับผมในไอเดียของเขาเนี่ยอาจจะมีแค่ 2-3 ชิ้นนะครับอันนี้มี2ชิ้นเนาะใส่พาวเวอร์ไปนะครับแล้วก็ใส่แชมเปญมืดไปก็หมดเรียบร้อยแล้วเนาะมูลกับปะก็เลยไม่มีเขาเลยยังครับต้องไปเอาปืนคริสต์มาสมาใส่ลงไปแทนเพื่อเน้นปล่อยตัวไวเหมือนเดิมครับผมขอแค่ผ่านเงื่อนไขครับปล่อยตัวไวนะครับผมจากลดคูลดาวน์2จุดจาก9ดาวแม็กแล้วก็มีอัปเกรดธาตุบอกได้เลยว่ามันเก่งมากแล้วนะครับผมอาจจะขาดไปอย่างหนึ่งก็คือค่าเจาะทักษะนั่นเองเนาะเพราะว่า
เกียร์ช่องสุดท้ายมันต้องบังคับใส่ฮิจิกาตะเพื่อเพิ่ม damage n% ถูกต้องไหมครับผม damage skill อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับเซตเมื่อสักครู่นี้แต่แค่นี้มันก็เพียงพอต่อการใช้งานมากแล้วนั่นเองนะครับโดยเซตเกียร์ที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเซตเกียร์เมตาที่ดีที่สุดณช่วงเวลาที่มูลกะปะเพิ่งออกมาใหม่ๆมาแล้วก็อาจจะผ่านไปไม่กี่เดือนยังไม่มีอะไรมาแทนที่เนี่ยมันก็ยังเป็นเซตที่ดีที่สุดอยู่แล้วถ้าผ่านไประยะราวกว่า1ปีเนี่ยมันอาจจะมีเซตใหม่ๆมาก็ได้เพราะว่าในข้อมูลไฟล์เกมอย่างที่เราบอกกันไปนะครับตัวเกมเขาเตรียมค่าเกียร์ใหม่รอไว้เรียบร้อยแล้วนะผมช่วงต้นปีเนี่ยเราจะเห็นค่าเกียร์นี้ไปแล้วก็ได้นั่นเองครับสำหรับค่าเกียร์พื้นที่สเปรดนั่นเองนะผมโดยดั้งเดิมเนี่ยมูลกับป่าครับเขาเป็นตัวว่องไวโนจะมีค่าสเปรดอยู่ที่0นั่นเองนะครับตัวที่มีระยะสเปรดก็คือสายไหวพริบนั้น150ติดตัวนั่นเองนะครับทำให้มันต้องหวังพึ่งสกิลบัฟของเขาครับเพิ่มการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่เองแล้วก็คือเพิ่มจาก0เป็น250ตามค่าหลังบ้านที่เขาเขียนเอาไว้นั่นเองครับผมสำหรับค่าสกิลบัฟนี้นั่นเองโน้ตจากตรงนี้0เปลี่ยนเป็น250จุดในการตี1ครั้งแล้วสเปซโดนหลายๆตัวนั่นเองโน้ตไม่ใช่ตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกับดั้งเดิมโดยตัวมันเองนะครับและหากเรามีเกียร์ค่าใหม่นี้เพิ่มเข้าไปของพื้นที่สเปซที่เราเห็นการทดสอบเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้นั้นเขาเขียนว่า180จุดครับผมอาจจะบวกเข้าไปครับจากที่มันเป็น0เป็น180ใช่ไหมแล้วเราได้บัฟเพิ่มไปอีกครับเพิ่มอีก250จุดรวมกันเป็นเท่าไหร่430จุดค่าตีสเปซนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าpower ก็ยืนไม่อยู่ครับ power ยืน400จุดใช่ไหมโดนทางคีหายไปเกินครึ่งทีมครับผมมีแต่ตัวยืนไกลๆพวกไหวพริบยืนกันเป็นกิโลถึงจะรอดเท่านั้นและนอกจากค่าเกียร์พื้นที่สเปซนี้นั้นตัวเกมก็ได้เตรียมค่าเกียร์ใหม่เพิ่มไว้แล้วด้วยนะครับผมนั่นก็คืออัตราป้องกันแล้วก็อัตราป้องกันทักษะนะครับผมอาจจะช่วยป้องกันการตี damage crit หรือ damage skill ที่เป็นขั้วตรงข้ามของโดนแน่นอนก็ได้นะผมอาจจะเป็นป้องกันแน่นอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแต่ว่ามันยังไม่ออกมาเราไม่สามารถรับรู้ได้เราประเมินไว้ว่าน่าจะพบเห็นครั้งแรกได้ในช่วงเดือนเมษายนปีหน้าเพราะว่ามันน่าจะเป็นเกียร์ช่องกลางนั่นเองสำหรับ2คันนี้แต่ว่าเอาไว้ก่อนละกันรอมันมาค่อยๆมาวิเคราะห์ในอนาคตละกันณขณะนี้ระวังค่าพื้นที่สเปซไว้ก่อนละกันเพราะว่าทางคีมันเริ่มมาแล้วแต่ว่าจะให้เป็นฟูลทางคีเหมือนกับสมัยก่อนคงจะเป็นไม่ได้น่าจะมีแค่มูลกับปะตัวเดียวก่อนเท่านั้นนั่นเองครับก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกท่านนะครับว่าทำไมเกียร์กับปะเนี่ยต้องใส่เกียร์แบบนี้แล้วมันจะเก่งได้อย่างไรมีเงื่อนไขอะไรกันบ้างอธิบายไปหมดแล้วหวังว่าจะเข้าใจตรงกันนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเปิดกาชาไปได้มูลกับปะติดไม้ติดมือมาอย่างน้อย1ตัวกันนั่นเองนะผมเพราะว่ามันเก่งกาจมากใครอยากให้มันปลดพรบังคับพร1อะไรอย่างนี้นะรอมาวนกลับมาขายก็ได้เพราะเดือนหน้ามีโคลาโบรออยู่นะครับส่วนใครที่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกสักทีหมดไปเยอะแล้วและตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเอายังไงดีผมแนะนำเลยนะหยุดไว้ก่อนครับผมมันอาจจะได้ลำบากหน่อยหากไม่มีมูลกับปะแต่ว่าถ้าหากคุณได้เปิดโคลาโบเดือนหน้าที่มันเป็นลิมิเต็ดกว่าเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวมูลกับปะเนี่ยปีหน้าเราได้เห็นวนกลับมาขายอย่างเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับอย่างเร็วสุดคือโคตรแสงโคตรมืดปีใหม่นั่นเองครับมีวนมาชัวร์100%แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งปีก็อาจจะได้เห็นเพิ่มเติมเรื่อยๆครับไม่ว่าจะในแพ็กเกจหรือว่าในตู้แสงมืดเก่ากลับมาขายก็ตามแต่รวมทั้งถึงตู้เซอร์ไพรส์ด้วยนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย